สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาศึกษาตัวอย่างงานซ่อมกันนะครับเป็นเครื่อง iWell นะครับWell Pro นะครับประมาณนี้นะ MMA 140 IGBT นะครับก็จะมี power นะครับ LED power LED OC นะครับแล้วก็มีอีกนิดนึงนะครับอันนี้ส่งมาจากเจ้าของนะครับเจ้าของบอกว่าลืมปลดสายกราวออกจากโครงหลังคานะครับฟ้าผ่าบริเวณใกล้ๆหลังจากนั้นใช้งานไม่ได้อีกเลยน่ากลัวจังนะครับจริงหรือเปล่านะครับคราวนี้เรามาทดสอบกันนะครับทดสอบกันนะตอนนี้ผมแกะน็อตแล้วล่ะแต่ว่าเอาแบบนี้ก่อนนะเพราะว่ามาเดิมๆก่อนจะให้ทุกคนได้รู้จักว่าอาการเสียเขาเป็นยังไงนะครับก็เผื่อซ่อมได้เผื่อทำได้นะในคลิปนี้เรามาดูกันนะคราวนี้เปิดเครื่องนะครับ3 2 1เปิดแล้วนะเปิดเสร็จนะครับเราก็จะได้ยินเสียงพัดลมนะพัดลมทำงานนะครับนี่นะพัดลมทำงานปุ่ม power ทำงานนะครับคราวนี้เราก็เช็คที่หน้าเครื่องนะครับหน้าเครื่องนะตรงที่ขั้วบวกขั้วลบนะครับสังเกตที่มิเตอร์เรานะมีแรงดันออกไหมนะครับแรงดันไม่ออกนะครับจะแรงดันไม่ออกเลยนะเนี่ยประมาณ 0.4 โวลต์นะครับโอเคปิดก่อนนะครับปิดนะปิดให้เรียบร้อยนะครับถอดฝาเครื่องนะครับถอดตัวเสื้อเครื่องออกนะครับมานี่ถอดออกแล้วนะก็ดูจากด้านในครับคราวนี้ก็จะเป็นลักษณะ3 บอร์ดนะครับเล็กๆนะ3 บอร์ดก็จะประกอบไปด้วยบอร์ดล่างสุดเนี่ยก็คือบอร์ดชุดไฟ300นะครับชุดไฟ300ชุดไฟ300เสร็จก็จะรับไฟ220โวลต์นะครับรับเข้ามาเสร็จแล้วก็แปลงหรือว่าเรียงกระแสให้เป็นไฟ300โวลต์นะครับ220โวลต์ AC นะเป็นไฟบ้านเราแล้วก็แปลงให้เป็นไฟกระแสตรงนะครับในวงจรของเขานี่แหละจากนั้นก็วิ่งมาตามสายเส้นไหนสายเส้นนี้นะครับสายเส้นนี้นะด้านนี้นะสายเส้นนี้นะครับวิ่งมาก็มาจ่ายอยู่ที่บอร์ดบนนะครับบอร์ดบนเราก็จะเรียกเป็นเมนบอร์ดหรือว่าชุดบอร์ดหลักก็ได้นะครับชุดบอร์ดหลักนี่ก็จะประกอบไปด้วยชุดภาคจ่ายไฟหรือว่าชุดสวิตชิ่งกันนะครับชุดสวิตชิ่งตัวนี้นะสวิตชิ่งตัวนี้ก็จะรับไฟ300เข้ามานะครับไฟ300ก็จะจ่ายออกไปผ่านสวิตชิ่งก็จะจ่ายเป็นไฟ15โวลต์ไฟ24โวลต์นะครับถ้ามีหน้าจอก็อาจจะไป5โวลต์นะครับแต่ตัวนี้ไม่มีหน้าจอนะก็หลักๆก็น่าจะจ่ายเป็นไฟ15โวลต์บวก15โวลต์ลบ15โวลต์นะครับแล้วก็บวก24โวลต์นะครับจากนั้นก็จะจ่ายมาที่ชุด power นะครับผมชอบเรียกง่ายๆว่าชุด power นะถ้าเป็นเครื่องขยายเสียงก็จะเป็นชุดขยายกำลังชุด power นั่นแหละครับเราเข้าใจกันง่ายๆนะบางคนอาจจะว่าเป็นชุด converter ชุด inverter ก็ว่านไปผมเรียกง่ายๆแล้วกันอาจจะไม่ถูกต้องตามศัพท์ตามอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นชุดขยายกำลังแล้วกันนะครับเอาเข้าใจกันง่ายๆอย่างนี้ตรงนี้ก็จะเป็น IGBT นะครับเป็นชุด power นะก็เรียกอีกอย่างนึงก็จะเป็นชุด switching ก็ได้นะครับจะเรียกง่ายๆเป็นชุด power นะอันนี้ก็เป็น IGBT มี4ตัวนะครับ1 2 3 4นะครับตรงนี้เขาก็จะรับแรงดันไฟ300จากตรงนี้แหละนะครับรับ300มา300นี่ก็มาที่ชุดนี้1ชุดมาก็ชุด switching 1ชุดเป็น2ทางนะตัวนี้300ตัวนี้ก็มีหน้าที่ switching ครับคราวนี้เขาจะ switching ไอตัว IGBT 4ตัวนี่ก็จะทำหน้าที่สลับไปสลับมาสวิตช์นั่นเอง switching นะครับ switching ในนั้น300โวลต์นะครับให้ออกมาจากสายนี้นะครับลงมาที่สายนี้พอลงมาเสร็จก็แปลงกลับอีกทีหนึ่งให้เป็นไฟกระแสตรงแล้วออกไปที่ตู้หน้าขั้วหน้าเชื่อมขั้วหน้าตู้นะครับตรงนี้นะขั้วนี้นะครับประมาณสัก50ถึง80โวลต์อาจจะ50โวลต์60โวลต์โดยประมาณนี้นะครับเอาไฟ300มาแล้วก็สวิตช์นะครับพอสวิตช์ผ่านหม้อแปลงอีกทีนึงก็เป็นกระแสตรงกระแสสลับก็แปลงให้เป็นกระแสตรงนะครับที่มีแรงดันต่ำลงมาอาจจะ50โวลต์60โวลต์นะครับจาก300โวลต์นะเหลือประมาณ60โวลต์แล้วกันแต่ว่ากระแสสูงครับกระแสสูงเท่าไหร่ก็ตามที่หน้าเครื่องเขาบอกเนี่ย140ก็น่าจะประมาณ140แอมป์นะครับเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับอันนี้ก็คือระบบอินเวอร์เตอร์นั่นเองโดยประมาณนี้นะคราวนี้ปัญหาก็คือว่าไฟหน้าเครื่องไม่ออกเจ้าไฟหน้าเครื่อง60โวลต์เนี่ยโดยประมาณนี้นะไม่ออกนะครับไม่ออกนี่เกิดจากตัวไหน
ก็ไล่กลับมาเกิดจากไดโอดไหมไม่ได้เกิดจากไดโอดนะครับเกิดจากชุดภาคจ่ายไฟชุด power หลักนี้ครับตัวนี้อาจจะเสียหรือชุดนี้อาจจะไม่เสียแต่ชุดนี้ไม่ทำงานนะครับชุดนี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีเจ้าตัวพันควบคุมเจ้าตัวพันควบคุมนี่ก็คือแผงตั้งเล็กๆตัวนี้แผงตัวนี้ครับแผงตัวนี้นะเจ้าแผงเล็กๆตัวนี้ก็จะมีอยู่2แบบนะครับ2แบบจริงๆแล้วมีมากมายหลายแบบมากนะครับแต่เท่าที่เราเห็นนี่ทั่วๆไปก็มี2เจ้าประมาณนี้นะถ้าเราดูตามรูปตรงนี้ก็จะมี IC อยู่2ตัวยาวๆหน่อยนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะประมาณนี้นะครับIC 2ตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับเป็น IC อีกแบบหนึ่งซึ่งไม่เหมือนตัวนี้นะงั้นเราก็ดูตัวนี้เป็นหลักนะครับตัวนี้นะเป็นตัวนี้เจ้า IC 2ตัวนี้นะครับที่อยู่ในแผงเนี่ยเขาเรียกว่าแผงคอนโทรลหรือว่าแผงPWM นะครับจะเรียกว่าแผงอะไรก็เรียกกันไปนะครับแต่ว่าแผงตัวเนี้ยจะทำหน้าที่กำเนิดสัญญาณพันนะครับสัญญาณพันก็คือ IC ตัวนี้นะครับกำเนิดสัญญาณพันเพื่อมาควบคุมเจ้าตัว IGBT เจ้าตัวนี้นะครับ IGBT ตัวนี้นะให้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นั่นเองนะครับสวิตช์เปิดปิด on off นะครับเขามี4ตัวก็ทำหน้าที่สลับกันไปทั้ง4ตัวนี้นะครับโดยมีเจ้าตัวนี้เป็นตัวกำเนิดสัญญาณไปควบคุมไปนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เป็น op amp นะครับตัวนี้ก็จะส่งข้อมูลแล้วก็จะประมาณว่าควบคุมตัวนี้อีกทีหนึ่งถ้าตัวนี้ส่งสัญญาณมากให้ตัวนี้ทำงานมากตัวนี้ก็จะบอกครับบอกตัวนี้ว่าให้ทำงานมากหรือให้ทำงานน้อยตัวนี้ก็มีหน้าที่ผลิตควบคุมสัญญาณอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะรับแรงดันจากหน้าตู้จากเซ็นเซอร์อะไรต่างๆนะครับก็รายงานว่าตอนนี้กระแสไฟหรือว่าแรงดันไม่พอนะหรือว่ามีการช็อตก็จะบอกให้ตัวนี้หยุดการทำงานนะครับแต่ตัวนี้ก็เป็น op amp ตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ไม่ทำงานก็อาจจะเป็นตัวนี้ไม่ทำงานด้วยนะครับเพราะตัวนี้ไม่ทำงานตัวนี้เลยไม่ทำงานประมาณนี้นะครับแล้วสัญญาณจะส่งออกจากตรงไหนคราวนี้พอได้สัญญาณเสร็จสัญญาณพันก็จะส่งออกไปที่วงจรขยายก่อนนะครับขยายแรงดันก่อนขยายสัญญาณหรือว่าเราเรียกในศัพท์ของเชิงช่างเนี่ยเราเรียกว่าวงจรไดร์นะครับก็คือไดร์ตัวนี้นะครับ1 2 3 4ตัวนี้ก็จะเป็นMOSFET หรือว่าเป็น IIF นะครับเป็นเบอร์เขาเบอร์ IIF มี2เบอร์นะครับมี2เบอร์นะก็เขาจะรับสัญญาณมาจากตัวนี้ที่ส่งมาแล้วก็ขยายให้แรงขึ้นแรงจนสามารถที่จะขับเจ้าตัวนี้ได้นะครับขับเจ้านี้ได้แล้วทั้งหลายทั้งปวงนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าเสียไม่เสียนะครับเราจะรู้ได้ยังไงดูเอกสารหน่อยนึงนะครับเอกสารนี่ก็อย่างที่ว่าในเบื้องต้นนะครับกล่าวในเบื้องต้นแล้วว่ามีอยู่2บอร์ดโดยประมาณนี้บอร์ดนี้คือ SG 3525นะครับเครื่องรุ่นนี้นะครับSG 3525ส่วนเครื่องที่เรากำลังซ่อมอยู่ก็จะเป็น UC 3846นะครับก็เบอร์ IC เบอร์นี้นะครับเพราะฉะนั้นบอร์ดก็จะบอกว่าใช้ไฟเท่าไหร่ใช้แรงดันเท่าไหร่นะครับอย่างในเอกสารนี่บอร์ดนี้เขาจะใช้ไฟบวก15โวลต์นะครับ IC ตัวนี้ต้องการไฟบวก15โวลต์เลี้ยงเข้าไปนะครับแล้วก็op amp หรือว่า TL084CN ตัวนี้ต้องการไฟเลี้ยง2ชุดครับไฟเลี้ยงชุดที่1ก็คือเข้าที่ขานี่แหละนะครับเข้า-15นะครับ-15ก็จ่ายให้ตัวนี้นะครับแล้วก็บวก15จ่ายให้กับตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นแรงดัน IC เนี่ย IC จะเป็นตัวกำหนดแรงดันแล้ว IC ก็จะบอกว่ากำหนดแรงดันเสร็จแล้วก็จะบอกว่าสวิตชิ่งที่เราจะจ่ายจะต้องจ่ายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องจ่ายบวก15ลบ15นะครับแล้วก็บวก24โวลต์นะครับคราวนี้เราจะวัดยังไงก็ถ้าเป็นตัวนี้เราจะคุ้นเคยกับนี้ว่าแรงดันที่ออกที่ขาที่มาที่ตัวไดร์นี่ต้องได้20โวลต์ต้องได้ 5.5 โวลต์20โวลต์ 5.5 โวลต์แล้วก็แตะไปที่หลัง IF นะครับถ้าเราแตะไปที่หลัง IF เนี่ยเราจะได้ประมาณ12ถึง14โวลต์อันนี้คือ SG 3525อันนี้คือแบบนี้นะแต่แบบที่เราซ่อมเนี่ยเราใช้แบบนี้ครับแบบนี้ใช้ไฟเลี้ยงบวก15โวลต์ใช้ไฟเลี้ยงบวก15โวลต์เพราะฉะนั้นแรงดันที่ได้จะต้องไม่ได้12ถึง14โวลต์15โวลต์ก็ต้องได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งนะถ้าแตะไปแล้วได้ครึ่งหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณสัก8ถึง9โวลต์ครับ8ถึง9โวลต์นะเนี่ยผมก็มาสรุปแล้วนะไฟเลี้ยง IF นี่บวก24โวลต์บวก24โวลต์ก็คือเป็นเกรดไดร์แบบนี้นะครับเกรดไดร์แบบนี้นะ
ตรงนี้เขาใช้ไฟเลี้ยง24โวลต์ตรงนี้ใช้ไฟเลี้ยงสูงสุดคือ15โวลต์บวก15กับบวก24นะเพราะฉะนั้นสรุปเลยว่าถ้าเป็นบวก24โวลต์แรงดันที่เอาพุทเนี่ยจะต้องได้12ซึ่ง4โวลต์ถ้าเป็นไฟเลี้ยง15โวลต์ครับแรงดันที่ได้ต้องได้ประมาณ8ถึง9โวลต์8ถึง9โวลต์เราจะต้องเช็ค8ถึง9โวลต์อยู่ตรงไหนครับคราวนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้เลยนะเราจะแตะไปข้างหลังของเจ้าตัวนี้นะครับถ้าเป็นบวก24ต้องได้12ถึง14โวลต์แต่ในตัวอย่างงานซ่อมของเราตัวนี้เป็น15โวลต์เพราะฉะนั้นต้องได้8ถึง9โวลต์8ถึง9โวลต์นะโอเคลองดูครับคราวนี้8ถึง9โวลต์นะแตะตรงนี้นะ8ถึง9โวลต์แล้วเราจะหาลบยังไงคราวนี้หลายคนบอกว่าลบเนี่ยมันหายากวิธีที่ง่ายที่สุดลบก็คือดูขั้วคาปาซิเตอร์ครับใกล้ๆเลยนะขั้วคาปาซิเตอร์จะมีขั้วลบกับขั้วบวกเนี่ยเราก็ดูตามแถบนะถ้าตรงไหนเป็นแถบขั้วลบเราก็เอาตรงนั้นแหละครับเป็นขั้วลบนะเนี่ยเขาเขียนว่าขั้วลบตรงนี้ขั้วลบครับขั้วลบนะแต่ในความเป็นจริงในการปฏิบัติแบบนี้เราจะหาขั้วลบยังไงครับดูที่ปิ้นนะดูที่ปิ้นจะอธิบายยังไงจะเห็นไหมเนาะดูที่ปิ้นครับสังเกตดูดีๆนะที่ปิ้นนะครับเอาแบบใกล้ๆหน่อยนะสังเกตที่ปิ้นนะครับอันนี้เป็นแผงตั้งที่เขาจะทำเป็นออปชั่นรุ่นต่อไปนะครับสังเกตที่ปิ้นนะตรงนี้ครับมันจะมีขั้วเล็กๆอยู่ต่อมาด้านนี้นะครับเนี่ยตรงนี้คือกราวสัญลักษณ์เขาจะเป็นกราวครับส่วนตรงนี้ต่อไปนี่ไม่ใช่กราวเนี่ยอันนี้ต่อไปใช้งานตรงนี้อาจจะกราวหรือไม่กราวไม่รู้แต่ว่าดูจากด้านหน้านี้ไม่ได้ต่ออะไรเนี่ยครับอันนี้คือกราวดูขีดตรงนี้ครับดูขีดตรงนี้เนี่ยขีดตรงนี้เขาต่อมาแล้วก็เราสังเกตอีกส่วนนึงก็คือถ้าไอ้แถบทึบๆเนี่ยที่มันใหญ่ๆอย่างเงี้ยเยอะๆเนี่ยส่วนมากเขาจะให้เป็นกราวครับเขาต้องการทำหนึ่งก็เพื่อกันสัญญาณรบกวนครับเขาเลยก็ทำกราวใหญ่ๆหน่อยนะครับอันนี้คือกราวนะอันนี้ก็คือกราวถ้าเอาโอห์มปี๊ดวัดกันแล้วนี่จะต้องปี๊ดนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้เป็น IC 7815อาจจะเป็น7815ตรงนี้เป็นกราวครับอันนี้เป็น IC ไฟลบเพราะฉะนั้น IC 7815ตัวถังเขาจะเป็นกราวครับตัวถังเป็นกราวก็คือขาที่2เป็นกราวเพราะฉะนั้นวัดตัวนี้เทียบกับตัวนี้ต้องดังปี๊ดลองดูนะอันนี้วิธีการหากราวนะครับผมจะวัดที่ตัวถัง IC นะครับวัดที่ตัวถัง IC นะต้องขอไปนะกล้องมันใกล้มากปี๊ดนะตัวถัง IC ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นกราวนี่ครับนี่เป็นกราวนะตรงนี้ก็เป็นกราวนี่ครับวัดตัวนี้กับตัวนี้ก็กราวถ้ายังหาไม่ได้อยู่ก็ต้องพลิกปิ้นขึ้นมาแล้วล่ะครับแล้วก็หาดูว่าขั้วไหนเป็นลบนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือขั้วของพัดลมนะครับขั้วของพัดลมส่วนมากจะใช้ไฟ24โวลต์ซึ่งมันอยู่ข้างล่างมันก็วัดยากอีกแหละนะครับเราจะวัดยังไงลองดูนะขั้วของพัดลมเป็นกราวไหมถ้าเป็นพัดลมไฟ24นะครับวัดยากอีกนะครับเราก็แตะไปเนี่ยครับก็เป็นกราวก็แตะจากตัวนี้เนี่ยครับเป็นกราวนะเนี่ยแตะตัวนี้โอเคถ้าบอร์ดนี้เราก็จำเอาหน่อยก็คือเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นกราวครับขากลางมันเป็นกราวตัวโค้งมันเป็นกราวนะครับโอเคได้กราวนะการหากราวนี้ก็สำคัญนะครับหาไม่เป็นก็วัดไม่ถูกเหมือนกันโอเควัดนะครับคราวนี้ไฟที่อยู่ตรงนี้จะต้องได้8ถึง9โวลต์ต้องได้8ถึง9โวลต์ถ้าไม่ทำงานนะครับถ้าไม่ทำงานไม่ได้นะจะต้องได้15โวลต์ประมาณ15โวลต์หรืออาจจะเป็น0โวลต์หรืออาจจะต่ำกว่า8โวลต์9โวลต์แต่ส่วนมากจะเห็นอยู่2คำตอบคือตรงนี้จะได้15โวลต์ครับตรงนี้ได้15โวลต์ก็คือไม่ทำงานแล้วก็0โวลต์ไปเลย0โวลต์คืออาจจะมีตัวนี้ช็อตแล้วก็ไหม้ไปนะครับไฟฟิวอะไรไหม้แล้วมีไฟจ่ายนะครับแต่ส่วนมากก็จะไม่ได้8ถึง9โวลต์ลองดูครับแตะกาวไว้ก่อนนะบางคนอาจจะมองว่าผมแตะกาวตรงนี้แล้วกันตรงนี้คือกาวนะครับหาจุดที่มันวัดได้ง่ายๆนะครับโอเคเปิดนะ3 2 1เปิดเรียบร้อยนะครับเปิดเรียบร้อยนะ
แตะเลยปึ๊ดเข้าไปได้ 14.82 ก็คือ15โวลต์นะครับก็ไม่ได้15โวลต์เป๊ะๆนะแต่ไฟเลี้ยง15โวลต์นะเนี่ยอันนี้หายไปเลยอันนี้ไม่หายนะ 14.83 14.83 14.83 ก็คือผมสรุปว่าเป็น15โวลต์นะโอเคได้15โวลต์หมายความว่าเกิดอะไรขึ้นกระพริบหน่อยนะครับผมวัดที่หลัง IF นะโอเคเปิดตัวไหนดีผมแตะวัดตรงนี้นะครับแตะวัดตรงนี้ IF มี2เบอร์นี้นะแล้วได้15โวลต์เนี่ยไม่เป็นไปตามข้อกำหนดตรงนี้นะเนี่ยถ้าเป็นไฟ24ต้องวัดได้ไฟ12 ถึง 14ถ้าเสียแบบเมื่อกี้ตรงนี้จะต้องวัดได้ไฟประมาณ24 ถึง 25โวลต์ครับเช่นกันตัวนี้15โวลต์วัดได้สูงสุดคือไฟเลี้ยง15โวลต์เลยไม่ได้8 ถึง 9โวลต์เพราะฉะนั้นเราฟันธงว่า1เสียที่เจ้าตัวแผงตั้งนี้นะครับแผงตั้งผมไปไหนเนาะแผงตั้งนี้ครับคือแผงตั้งตัวนี้ครับแผงตั้งตัวนี้เสียที่แผงตั้งตัวนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะมาซ่อมแล้วก็วัดไฟที่แผงตั้งตัวนี้นะครับแผงตั้งตัวนี้อีกทีนึงนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมถอดเจ้าตัวเมนบอร์ดออกมานะครับเพื่อความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยในการตรวจซ่อมนะครับดังนั้นนะครับตรงนี้นะตรงนี้เราต้องเอาจุดตะกั่วตรงนี้ออกนะครับตะกั่วที่แต้มเข้ามานะเพราะว่าไฟ300เนี่ยจะเข้ามาด้านนี้นะครับเข้ามาด้านนี้นะพอจากด้านนี้เสร็จเนี่ยเขาก็จะวิ่งผ่านที่จุดเจ้าหลักเซอร์วิสตรงนี้นะครับหลักเซอร์วิสตรงนี้นะครับก็จะแยกออกไป2ทางที่1ก็คือหลักตรงนี้นะครับหลักตรงกลางตรงนี้นะอาจจะนับ1 2 3ตรงนี้นะหลักที่2ตรงนี้จะวิ่งมาที่ภาคฉายไฟนะครับจะวิ่งเข้าภาคฉายไฟก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะจัมป์นะครับตะกั่วแต้มตรงนี้นะหยดตรงนี้ก็จะวิ่งมาที่เจ้าตัว power MOSFET หรือว่า power IGBT ชุด power ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันความผิดพลาดนะครับลองดูนะอันนี้บวกนะบวกก็จะวิ่งมาที่หลักนี้นะครับหลักนี้ก่อนนะหลักนี้นะครับหลักนี้นะส่วนหลักนี้ไม่ได้มีนะครับไม่มีนะไฟ300จะวิ่งมาที่หลักนี้ก่อนหลักที่3นะ1 2 3หลักที่3จากนั้นเขาจะเอาตะกั่วแต้มตรงนี้นะครับแต้มตรงนี้เสร็จไฟก็จะจัมป์จากหลัก1หลักที่3มาหลักที่2ก็วิ่งมาที่สวิตชิ่งนะครับสวิตชิ่งก็อยู่ตรงหลักตรงกลางตรงนี้นะครับเนี่ยเราวัดตรงกลางได้นะเนี่ยครับตรงกลางนะก็เราตัดไฟออกเราจะไม่เอาไฟเข้าที่จุดนี้นะครับจุดนี้เป็นบวกนะเราจะไม่เข้าเราก็จะเอาไฟเข้าที่ตรงกลางเลยนะครับตรงกลางแล้วก็ลบตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือลบนะแล้วก็เหลือที่อีกขั้วหนึ่งตรงนี้ก็เป็นลบครับลบนะจากนั้นนะวัดได้เลยนะคราวนี้ผมก็จะเอาบอร์ด300ที่ผมมีนะครับในเครื่องดูโปรหรือเครื่องไหนๆก็ได้นะครับที่เป็นลักษณะ300นะมีไฟ300นะอันนี้คือบวกนะขั้วบวกผมก็จะเข้าตรงกลางตรงนี้เลยอันนี้เราจะเซฟเจ้าตัว power IGBT นะครับเจ้าชุด IGBT ชุดนี้นะหรือว่าเป็น MOSFET ก็ตามเราจะยังไม่ทำการซ่อมนะครับข้อดีของเขาก็คือเราปลดวงจรตรงนี้ออกด้วยถ้าตรงนี้ช็อตตรงนี้อะไรเนี่ยก็จะมีปัญหาหรือแม้กระทั่งชุดนี้ช็อตก็เป็นไปได้ก็หมายความว่าชุดนี้ทำงานได้สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับสมบูรณ์แล้วก็ไปช็อตที่หม้อแปลงหรือว่าไดโอดเอาพุทก็เป็นไปได้ครับก็อาจจะทำให้แรงดันหยุดหรือว่าเป็นอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งผมยังไม่ได้วัดหน้าเครื่องเลยหน้าตู้เลยนะครับเอาลบเข้าตรงนี้ครับคราวนี้เอาลบเข้าตรงนี้ลบเข้าด้านนี้นะเราจะให้สวิตชิ่งทำงานนะครับชุดสวิตชิ่งทำงานทั้งหมดเลยแล้วก็ส่งสัญญาณมาที่เกจไดร์ด้านนี้นะครับเราก็จะวัดตรงนี้กลับมาวัดซ้ำอีกรอบหนึ่งแต่ไฟที่จ่ายให้ GBT จะไม่มีนะครับจะไม่มีเราจะทดสอบแบบนี้ไปก่อนนะขั้วลบครับคราวนี้ขั้วลบก็เราก็ใช้ขั้วเดิมนะครับกราวก็จะเป็นกราวร้อนด้านนี้นะกราวชุดไฟ300ด้านนี้นะครับแล้วก็กราวด้านนี้เป็นกราวเย็นนะครับแล้วก็วัดหาเลยนะครับตัวนี้นะตัวนี้ผมก็จะเอาอย่างนี้เลยเอาง่ายๆอย่างนี้นะครับเอาตรงนี้นะตรงนี้คีบตรงนี้ไปอันนี้ก็จะง่ายๆนะครับสะดวกในการถ่ายทำแล้วก็สะดวกในการจับมิเตอร์ด้วยนะครับจริงๆผมก็ใช้ประมาณอย่างนี้แหละนะโอเคก็เราจะจ่ายไฟเข้ามานะครับจ่ายไฟเข้ามา300ตรงนี้ให้บอร์ดเขาทำงานจริงไปเลย300นะครับแล้วก็วัดแรงดันตรงนี้อีกซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะเราถอดจัมเปอร์ปลดอะไรทุกอย่างด้านนี้แล้วนะครับแล้วก็อาจจะใช้งานได้หรืออาจจะใช้ไม่ได้เราก็ไม่รู้นะ
ลองดูครับคราวนี้เปิดนะ3 2 1ตอนนี้ไฟ300มาแล้วนะครับน่าจะมาแล้วนะเราก็แตะไปตัวนี้เลยนะครับเมื่อกี้เราวัดได้15โวลต์นะ15โวลต์จะได้15โวลต์อยู่ไหมปรากฏว่าได้8.5ได้8.5นะครับอันนี้ก็ได้8.5นะเกิดอะไรขึ้นคราวนี้เนี่ย8.5ครับ8.5นะถ้าเป็นอย่างนี้ใช้งานได้ครับได้8.5แล้วนะใช้งานได้เมื่อกี้เราวัดได้15โวลต์ตรงนี้ได้15โวลต์หรือ14กว่าก็คือ15นั่นเองแต่ตรงนี้ตามหลักการก็คือวัดได้อยู่ที่8โวลต์8ถึง9โวลต์นะครับเนี่ยแสดงว่าทำงานได้แล้วครับทำงานได้แล้วนะอาจจะมีการช็อตในไอ้ฝั่งเจ้าตัวนี้ก็เป็นไปได้หรือเราต่อสายเข้าไปนี่อาจจะเป็นไปได้ครับโอเคตอนนี้บอร์ดทำงานได้ผมก็งงอยู่นะผมข้ามขั้นตอนอะไรไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนแป๊บหนึ่งนะครับดึงกล้องขึ้นก่อนไอ้แผงเนี่ยผมไม่ได้วัดด้วยไอ้แผงหน้าเครื่องตรงนี้ไม่ได้วัดด้วยถ้าไดโอดช็อตอาจจะเป็นไปได้ครับตอนนี้ทิ้งไว้ก่อนนะยังไม่ได้วัดทดสอบให้เรียบร้อยก่อนคราวนี้เรามาทดสอบเลยครับโอเคนะตอนนี้ทำงานได้เรียบร้อยแล้วนะถ้าทำงานไม่ได้ตัวนี้จะได้15โวลต์หรือ0โวลต์ไปเลยนะครับหรือไม่ได้8ถึง9โวลต์นะครับตามเอกสารนะเอกสารที่ผมทำสรุปมาประมาณนี้ย้ำตัวเดิมเลยนะถ้าหนังสือเนี่ยก็จะยกตัวอย่าง24โวลต์นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่เราซ่อมอยู่นะเนี่ยตัวนี้นะเพราะฉะนั้นตัวที่เราซ่อมอยู่ก็คือ15โวลต์ครับจะต้องได้8ถึง9โวลต์8ถึง9โวลต์นะตอนนี้ได้อยู่ประมาณ8โวลต์กว่า8โวลต์กว่าลองดูอีกสักรอบนะเปิดนะผมเปิดแล้วนะ8ถึง9โวลต์นะตัวนี้ได้8.55หรือ9โวลต์โอเคได้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาอะไรก็ลองเลยครับคราวนี้เราก็เอาเดี๋ยวนะเอาหลักเซอร์วิสเข้าเลยนะครับเอาหลักเซอร์วิสเข้าไปเลยนะตะกั่วบัตรกรีตรงนี้เข้าไปเลยคราวนี้แล้วชุดนี้อาจจะช็อตก็เป็นไม่ได้ครับเนี่ยชุดนี้อาจจะช็อตก็เป็นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราวัดดูก่อนถ้าเป็นตัวนี้นะครับถ้าเป็นไดตัวนี้เราจะวัดได้อยู่ที่ประมาณสัก15โวลต์15โอห์มนะ15โอห์ม15โอห์มเราวัดยังไงครับเราก็ดูตรงนี้นะกดเข้าไปเลยที่ไอ้ตุ่มๆตรงนี้นะครับ4ตุ่มเนี่ยทั้งหมดเนี่ยได้15โอห์มนะ15โอห์มถ้าทุกตัวได้ประมาณ15โอห์มถือว่าปกตินะครับเนี่ยได้15โอห์มนะตัวนี้ได้15โอห์มครับอันนี้เราวัดแบบคร่าวๆหยาบๆก็ได้ประมาณนี้นะครับถ้ามอสเฟตหรือ IGBT ตัวใดตัวหนึ่งช็อตเนี่ยเขาจะไม่ได้15โอห์มนะครับเนี่ยตัวนี้ได้นะได้15โอห์มโอเคครับวัดเรียบร้อยแล้วนะคราวนี้หลักเซอร์วิสใส่เรียบร้อยต่อเลยครับเอาไฟ300เข้าไปเลยหรือเราจะทดสอบด้วยวิธีการแรงดันต่ำๆก็ได้นะครับเอาแรงดันต่ำก็ได้ผมแนะนำว่าเอาแรงดันต่ำดีกว่าลองดูนะบางคนวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดนะครับถ้าผมเอาไฟ300เข้าถ้าเกิดชุดนี้ช็อตก็อาจจะมีปัญหานะครับอาจจะมีปัญหานะเอาแบบลักษณะนี้นะทดลอง2แบบนะครับแบบแรกก็คือแบบนี้นะผมจะทำให้ชุดนี้ทำงานได้สมบูรณ์ตามปกติก็คือเอาไฟ300เข้าไปเลยนะครับทดสอบสวิตชิ่งทดสอบอะไรด้วยนะครับแล้วก็เอาไฟบวกเข้าตรงนี้ตรงนี้ครับไฟบวกเข้าตรงนี้นะจากนั้นก็จะจ่ายไฟแรงดันต่ำๆประมาณสัก30โวลต์ก็ได้ครับจ่ายเข้าที่หลักนี้นะครับบวกกับลบเข้าตรงนี้นะแล้วตรงนี้แรงดันออก AC ประมาณสัก5โวลต์ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับก็ทำเหมือนกับบอร์ดใหญ่นะครับลองดูครับเดี๋ยวเอาไฟ
30 โวลต์นะผมจะอยู่ที่ประมาณ30 โวลต์นะครับจ่ายไฟเข้ามานะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะตอนนี้เดี๋ยวต้องลองแบบนี้ก่อนนะตอนนี้จ่ายแรงดันเข้ามา300 โวลต์นะ300 โวลต์นะครับลองดูก่อนนะเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวไปทีละขั้นตอนตอนนี้เปิดแล้วเรียบร้อยนะครับไฟเข้ามาแล้วนะ300 โวลต์กราวนะครับจิ้มกราวตรงนี้นะกระแสตรงนะจิ้มกราวตรงนี้แล้วก็วัดตรงนี้นะครับตรงนี้แรงดันได้แล้วนะแรงดันได้แล้วเนี่ยแรงดันได้แล้วนะครับวัดกระแสสลับตอนนี้ชุด power ยังไม่ทำงานนะเพราะว่าผมยังไม่จ่ายไฟเข้ามานี่ครับได้ไหมยังไม่มีนะยังไม่มีมานะครับโอเคปิดก่อนนะคราวนี้เราจ่ายไฟตรงนี้เข้าไปครับไฟตัวนี้คือไฟ30 โวลต์นะครับไฟ30 โวลต์บวกกับลบแล้วก็เป็นลบตรงนี้ครับลบตรงนี้นะตรงนี้คือแรงดันประมาณ30 โวลต์นะครับจ่ายเข้ามาแล้วนะครับโอเคพร้อมเลยนะครับเราเปิดเลยนะเปิด30 โวลต์เข้ามานะครับตอนนี้ผมจ่าย30 โวลต์คือหลักนี้นะหลักนี้คือ30 โวลต์นะครับหลักนี้30 โวลต์กระแสตรงนะตรงนี้หลักนี้30 โวลต์หลักนี้จะมีไฟ30 โวลต์นะครับกระแสตรงส่วนตรงนี้จะเป็นไฟ300 โวลต์ซึ่งผมยังไม่ได้จ่ายมีประมาณ25 โวลต์นะเพราะยังไม่ได้เปิดตัวนี้เปิดเลยครับตอนนี้เปิดเรียบร้อยแล้วทุกอย่างครบนะครับทุกอย่างครบนะลองดูนะลองเช็คเดี๋ยวจะเช็คให้ดูอันตรายหน่อยนะครับตรงนี้จะเป็นไฟ300 โวลต์นี่ครับ300 โวลต์นะตรงนี้จะเป็นไฟ30 โวลต์นี่ครับแล้วแรงดันจะออกกระแสสลับถ้าทำงานได้จะออกกระแสสลับประมาณสัก4-5 โวลต์6 โวลต์ครับออก6 โวลต์นะถ้าเป็นชุดอีกออก6 โวลต์ใช้งานได้ครับถ้า IGBT ช็อตถ้าลักษณะนี้ IGB ช็อตนะครับไฟ30 โวลต์ที่เราจ่ายเข้ามานี่เขาจะไม่ทำงานครับเขาจะไม่ทำงานนะก็แหล่งจ่ายไฟเราก็จะช็อตด้วยนะครับก็จะเซฟไว้นะครับอันนี้คือปกติแล้วอันนี้คือการทดลองที่ถูกต้องแล้วก็ดีที่สุดเลยนะครับจ่ายไฟ300 โวลต์เข้ามาชุดนี้สวิตชิ่งทำงานได้ปกติส่งสัญญาณพันมาแล้วตัวนี้เราแทนที่เราจะเอาไฟ300 โวลต์จากจุดเดียวกันเนี่ยแล้วเราก็ไฟสัก30 โวลต์นะครับถ้าเกิดช็อตเกิดระเบิดหรือเกิดอะไรสวิตชิ่งเราก็จะตัดการทำงานนะครับก็จะเซฟอุปกรณ์เราด้วยเรียบร้อยแล้วนะคราวนี้ลองของจริงนะครับลองของจริงก็คือแต้มตะกั่วเข้าไปเอา300 โวลต์เลยนะครับก็ถ้าเรามั่นใจนะครับถ้าเรามั่นใจเราก็เอา300 โวลต์เข้าแต่ครั้งแรกเลยเรียบร้อยแล้วนะผมจะเอาไฟ300 โวลต์เข้าจุดนี้ครับคราวนี้อันนี้คือลบนะอันนี้คือลบนะครับอันนี้ก็คือบวก300 โวลต์เลยนะครับ300 โวลต์เลยนะเรียบร้อยนะครับไฟที่ออกจุดนี้นะครับเมื่อกี้เอา30 โวลต์ออก6 โวลต์แต่คราวนี้300 โวลต์นะครับออกเท่าไหร่ผมไม่อยากวัดแล้วนะครับอันตรายเราก็ใช้หลอดไฟครับถ้าหลอดไฟติดสว่างก็ถือว่าบอร์ดทำงานได้สมบูรณ์แบบในส่วนนี้นะครับลองดูนะ3 2 1นี่ครับเรียบร้อยละปกติทุกอย่างแสดงว่าบอร์ดตัวนี้ไม่เสียอาจจะเสียที่สายตัวนี้เสียบแล้วก็ต่อเข้ามาหรือเสียในชุดเอาต์พุตที่เป็นชุดไดโอดนะครับเราไม่ลองนานนะโอเคครับเรียบร้อยปกติทุกอย่างหลงทางนะครับเพราะฉะนั้นไปดูที่บอร์ดหน้าเครื่องเลยไดโอดหน้าเครื่องเลยครับไปดูที่ไดโอดก่อนผมก็ข้ามขั้นตอนไปหน่อยนะครับก็ไม่ค่อยได้วัดไดโอดหน้าเครื่องเลยนะครับตัวนี้เป็นบอร์ดไดโอดนะครับเนี่ย1 2 3ไดโอดมีทั้งหมดอยู่6 ตัว1 2 3 4 5 6นะครับ6 ตัวนะแรงดันไฟจากจุดเมื่อกี้นะครับที่เป็นหลอดไฟจากจุดนี้นะที่เราต่อหลอดไฟคอมเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นกระแสสลับอยู่นะครับจากกระแสตรงกลายเป็นกระแสสลับนี่ก็จะวิ่งมาที่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะตรงนี้แล้วก็เข้าไปที่
ในหม้อแปลงครับไปในหม้อแปลงเพื่อลดแรงดันลงไปนะครับลดแรงดันลงไปให้เหลืออยู่ประมาณสัก50-60 โวลต์นะครับจากนั้นก็เรกติฟายออกอีกทีหนึ่งเป็นไดโอด6 ตัวนี้นะครับเป็นกระแสตรงนะถ้าหม้อแปลงช็อตหรือไดโอดช็อตไฟก็หายนะครับพันก็หายนะอาจจะเป็นระบบของเขาที่ทำมาง่ายๆเลยวัดที่หน้าเครื่องครับข้ามขั้นตอนหรือไม่ข้ามนะโอเคโอห์มปี๊ดครับแต่เลยเอาโอห์มปี๊ดธรรมดานี่แหละง่ายที่สุดถ้าปี๊ดแล้วยาวนี่ครับ5 โอห์มช็อตครับสลับขั้วไงก็ช็อตนะนี่ครับ0 โอห์มเลยครับนี่วัดเป็นไดโอดได้ไหมไดโอดจะวัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างครับแต่ตัวนี้ยาวเลยโอเคไดโอดช็อตนะครับอาจจะเป็นไดโอดช็อตนะซึ่งไดโอดตัวไหนเราไม่รู้คราวนี้เราไม่รู้ครับแล้วเราปล่อยไฟเข้าไปกระแสไฟเรามันน้อยมากอาจจะไม่รู้เราก็ต้องเสี่ยงครับเสี่ยงไดโอดก็คือถอดไดโอดเช็คทีละตัวไปนะครับไดโอดมีทั้งหมด6 ตัวใดตัวหนึ่งช็อตก็จะเหมือนช็อตทั้งหมดเลยโอเคครับเดี๋ยวผมถอดไดโอดมาวัดทีละตัวนะครับถอดแล้วก็วัดถอดแล้วก็วัดจนกว่าจะเจอตัวเสียนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับก็มี2 ข้างนะมีข้างละ3นะครับผมก็เลยเลือกถอดข้างนี้นะครับก็ปรากฏว่าตัวที่1ไม่เป็นไรตัวที่2ไม่เป็นไรตัวที่3เสียครับตัวที่3ก็คือตัวนี้นะคราวนี้อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของเจ้าตัวไดโอดนะครับตามนี้เลยนะเขาเขียนลักษณะนี้เลยนะค่า1ค่า2ค่า3นะครับพอเราวัดเราก็วัดเป็นไดโอดธรรมดานะครับตั้งยันวัดไดโอดนะครับเนี่ยตั้งยันวัดไดโอดนะก็จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับตรงนี้เนี่ยลักษณะนี้เอาแดงมาจับตรงนี้แล้วก็เอาแดงมาจับตรงนี้ก็จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับด้านนี้นะนี่ครับอันนี้คือช็อตนะอันนี้คือช็อตข้างนี้ช็อตนะส่วนข้างนี้ครับข้างนี้ก็จะปี๊ก1 ครั้งเนี่ยปี๊ก1 ครั้ง 0.4 ก็ว่านไปพอเราสลับก็จะไม่เป็นไรนะครับก็จะไม่ขึ้นนะแต่ตัวนี้ครับช็อตนะเนี่ยด้านนี้ด้านนี้ไม่ช็อตช็อตนะครับรั่วนั่นแหละนะครับสุดท้ายก็ช็อตไปประมาณนี้นะตัวที่ใช้งานได้ครับคราวนี้ตัวนี้พร้อมเปลี่ยนละด้านนี้ครับด้านนี้บวกเนี่ยปิ๊กเดียวนะครับ 0.3 นะปิ๊กเดียวด้านนี้ครับปิ๊กเดียวนะครับถ้าเราสลับคราวนี้ก็จะไม่ขึ้นอะไรก็เหมือนกันวัดไดโอดธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ว่าเขามีแค่เขามี3 ขาก็เลยทำให้อาจจะสับสนขึ้นแต่ส่วนมากถ้าวัดไดโอดผมจะวัดลักษณะนี้เลยนะครับเนี่ยอย่างนี้นะไอตัวปี๊ดอย่างนี้เลยนะครับลองดูนะถ้าช็อตเนี่ยถ้าช็อตก็อย่างนี้เลยครับไม่ต้องวัดอะไรยากถ้าไดโอดเขาจะช็อตไปเลยเนี่ยครับแล้วแต่เราถนัดแบบไหนเราก็วัดไปนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับโอเคพอไดโอดเขาช็อตแล้วเนี่ยเราวัดที่หน้าเครื่องครับวัดด้วยปี๊ดนะอันนี้ผมถอดออกแล้วนะครับถอดออกแล้วนะถอดแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ช็อตไม่อะไรแต่ถ้าวัดเป็นไดโอดก็อาจจะปี๊ก1 ครั้งนะครับเนี่ยปี๊กสลับข้างนะครับหรืออาจจะขึ้นทั้ง2 ข้างแต่ขึ้นไม่เท่ากันก็อาจจะเป็นเพราะ C เพราะ R อยู่ตรงนี้อันนี้ลักษณะนี้เลยนะอันนี้ไม่ปี๊ดนะอันนี้ไม่ปี๊ดนะครับไม่ปี๊ดนะพอเราใส่เจ้าตัวที่เสียเข้าไปนี่ไม่แน่ใจจะได้ไหมใส่เข้าไปจะปี๊ดไหมเนี่ยครับปี๊ดนะเนี่ยพอใส่เข้าไปปี๊ดเลยสลับข้างนี้ก็ปี๊ดนะเนี่ยเอาออกนะครับเอาออกนะเนี่ยเอาออกก็หายละเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นการวัดไดโอดนะครับตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งช็อตก็จะช็อตทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาต่อขนานกันนี่ครับโอเคตัวนี้ทำงานได้แล้วนะครับก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเป็นทำงานไปโอเคเดี๋ยวผมประกอบให้เรียบร้อยนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมติดตั้งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ไดโอดเรียบร้อยทุกอย่างนะครับแล้วก็เช็คหน้าตู้แล้วนะครับคราวนี้เราก็ประกอบนะครับประกอบเสร็จแล้วก็ทดลองกันอีกรอบนึงเรายังไม่ต่อตัวนี้ลงไปนะครับตัวเอาพุทนะเราเช็คให้แน่ใจก่อนว่าสายที่เราเสียบต่างๆนานาเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมนะครับจะได้ไม่หลงทางตัวเองนะเอาเปิดนะครับ3 2 1เปิดเรียบร้อยนะไฟติดนะครับไฟติดก็แสดงว่าทุกอย่างทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับโอเคจากนั้นเราก็จะต่อสายนะครับไปที่เอาพุทนะตอน
ต่อสายอีกนิดนึงนะครับเราวัดหน้าตู้ดูนะครับไดโอดนะวัดเป็นไดโอดหรือวัดเป็นโอห์มปิดก็แล้วแต่นะครับผมวัดเป็นไดโอดก่อนนะจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะอันนี้ไม่ขึ้นนะครับอันนี้ไม่ขึ้นนะอันนี้ขึ้นนะครับ 0.2 ประมาณนี้นะครับ 0.2 นะอันนี้ไม่ขึ้นนะโอเคเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเสร็จก็ต่อลงไปเลยนะครับถ้ายังไม่ออกอีกก็เป็นหม้อแปลงหรือว่าเป็นไดโอดช็อตอีกนะครับเพราะว่าเราต้องทำทีละสเต็ปดูนะครับเปิดเลยนะครับคราวนี้เอาหลอดไฟใส่ก่อนนะครับลองดูนะเป็นยังไงลองดูนะครับเปิดนะครับ3 2 1ติดไหมติดนะครับติดนะติดนิดนะครับนี่แทบจะไม่เห็นนะเนี่ยติดแล้วนะนะครับคราวนี้เราต่อตรงนะครับผมต่อตรงแล้วนะต่อตรงแล้วนะครับไม่เปิดปัดหลอดนะเนี่ยหลอดไฟติดแล้วนะครับใช้งานได้แล้วก็เช็คแรงดันครับแรงดันหน้าเครื่องได้เท่าไหร่อยู่ที่68 โวลต์นะจากไฟ300 กว่าโวลต์นะครับลดลงมาเหลือที่68 โวลต์โอเคขั้นตอนสุดท้ายก็นำไปทดสอบเชื่อมดูนะครับซึ่งน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ